สวัสดีครับวันนี้นะครับมาเจอกับผมโจโฉเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปทำความรู้จักกับสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งสัตว์ชนิดนี้นะครับจะใช้ชีวิตอยู่ในน้ำเป็นส่วนมากนะครับแต่ก็จะมีบางจังหวะบางเวลาที่อาศัยขึ้นมาอยู่บนบกด้วยนะครับซึ่งเป็นสัตว์กลุ่มเดียวกับตัวคางคกแต่มีขนาดตัวที่ใหญ่กว่านะครับแล้วก็พฤติกรรมการใช้ชีวิตแตกต่างจากคางคกเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยว่าหน้าตาน้องเขาเป็นยังไงไปตัวจงโค้งนะครับผมรู้สึกว่าผมจะได้ยินเสียงร้องจากทางโน้นนะครับซึ่งตัวจงโค้งนะครับจะอาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำแบบนี้นะครับโดยชีวิตส่วนใหญ่ของมันนะครับจะอาศัยอยู่ในน้ำแต่จะมีบางช่วงจังหวะเวลานะครับที่มันจะขึ้นมาอยู่ตามตลิ่งน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเจอผมเจอแล้วครับเห็นไหมครับเห็นไหมนั่นแหละโอเคโอ้ยจะเข้าไปหายังไงดีเนี่ยหรือตรงนี้น้ำเชื่อมไปข้างล่างไปไหมพี่มีจระเข้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ลึกเห็นไหมเห็นแต่ว่าน้ำลึกมากเลยน้ำเชี่ยวก็ลึกมากเลยโอ้โหไปไม่ถึงเนี่ยไปฝั่งไปดีกว่าพี่มันต้องขึ้นฝั่งไปเป็นโชคร้ายของเรานะครับที่เราไม่สามารถจับน้องเขาได้เดี๋ยวเราไปหาตัวอื่นกันดีกว่าผมเจอแล้วเห็นไหมครับตรงที่โล่งๆนะครับเห็นไหมใช่ตรงนั้นแหละโอเคเอาละครับทีนี้ผมจะไปจับน้องเขามาดูใกล้ๆนะครับดูซิว่าหน้าตาน้องเขาเป็นยังไงโอ้ตรงนี้ตัวนึงนี่ครับอีกตัวนึงโอ้พังตัวดีมากครับมี2 ตัวใช่มันโดดก่อนนะครับ น
ไม่ทันจะจับนะโอ้ยน่าดีจังเห็นไหมใต้ต้นไม้ครับในที่สุดเราก็ได้ตัวมาแล้วนะครับนี่ก็คือตัวจงโคร่งนี่ก็คือตัวจงโคร่งนะครับจงโคร่งนะครับมีพฤติกรรมแปลกๆอีกรูปแบบหนึ่งเลยที่เราสามารถเห็นได้ชัดเจนนี่นะครับเวลาที่เราจับได้ตัวน้องเขานะครับน้องเขาจะแกล้งตายนะครับดูสิครับเขาจะแกล้งตายนะครับจงโคร่งนะครับจะเป็นสัตว์กลุ่มเดียวกับคางคกซึ่งคางคกจะเชื่องช้ามากๆครับแต่จงโคร่งเนี่ยจะไวมากนะครับจะปราดเปรียวมากกว่าคางคกเยอะเลยครับแล้วก็นี่เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของตัวจงโคร่งนะครับคือหากว่าเราไปจับตัวน้องเขานะครับน้องเขาก็จะแกล้งตายนะครับหรือว่าแกล้งทำเป็นว่าตัวเองเป็นก้อนหินหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับดูสิครับนี่แกล้งตายนะครับแกล้งตายทำเป็นว่าไม่มีชีวิตแล้วอะไรประมาณนี้นี่สีผิวของจงโคร่งก็สวยนะครับเป็นสีส้มนะครับเห็นไหมครับนี่คือจุดเด่นของตัวจงโคร่งเลยครับเห็นไหมครับแกล้งตายสีสันของตัวจงโคร่งสวยมากครับครับตอนนี้ผมก็จับมาได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งจงโคร่งนะครับหรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งว่าหมาน้ำนะครับชื่อที่มาของคำว่าหมาน้ำเนื่องจากว่าเสียงร้องของมันคล้ายกับสุนัขนะครับซึ่งมีเสียงร้องเหมือนสุนัขเห่านะครับก็เลยเป็นอีกชื่อหนึ่งว่าหมาน้ำนะครับโดยเจ้าจงโคร่งนี่นะครับไม่ใช่คางคกนะครับแล้วก็จงโคร่งเนี่ยก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองด้วยนะครับไม่ใช่คางคกบ้านธรรมดานะครับมันคือตัวจงโคร่งแกล้งหลับนะครับแต่ก็ยังร้องอยู่เฮ้ยไอตัวขวาหลับนิ่งเลยเว้ยเฮ้ยตัวนี้คนเนียนน่ะแกล้งตายน่ารักมากเลยพี่หลับคนเนียนนะหลับเหมือนเด็กทารกเลยเฮ้ยไอตัวนี้ดูมันแกล้งหลับแต่มาร้องยังร้องอีกนะไอตัวนี้หลับไม่เนียนตัวนี้หลับคนเนียนนะซึ่งเจ้าตัวจงโคร่งนี่นะครับจะมีข้อแตกต่างกับคางคกนะครับคือน่าจะสั้นมากเลยนะครับน่าจะสั้นมากจะไม่เหมือนคางคกนะครับแล้วก็ดวงตาก็จะโตนะครับเห็นไหมจงโคร่งกับคางคกนะครับเป็นสัตว์ในกลุ่มเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวจงโคร่งนะครับจะมีข้อแตกต่างกับตัวคางคกแบบชัดเจนเลยครับคือตัวจงโคร่งนะครับจะอาศัยใช้ชีวิตนะครับอยู่ในน้ำเป็นหลักนะครับมากกว่าอยู่บนบกนะครับส่วนตัวคางคกนะครับจะอาศัยใช้ชีวิตอยู่บนบกมากกว่าในน้ำครับซึ่งเป็นข้อแตกต่างระหว่างตัวจงโคร่งกับตัวคางคกนะครับโดยที่ตัวจงโคร่งนะครับก็จะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองด้วยนะครับซึ่งแตกต่างกับตัวคางคกนะครับที่ไม่ได้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแถมยังออกลูกออกหลานเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับส่วนตัวจงโคร่งนั้นมีโอกาสเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ด้วยนะครับนี่คือข้อแตกต่างระหว่างตัวจงโคร่งกับตัวคางคกนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆใครมีความคิดเห็นหรือว่าความรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับส่วนวิดีโอต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับสัตว์หรือว่าแมลงตัวไหนนะครับก็รอติดตามชมกันได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ